สวัสดีครับแฟนๆคนใจเศร้าทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมา เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาใส่เนาะพี่น้องเนาะใส่กับต้นนี่แหละนี่พี่น้องนี่ที่พี่น้องเห็นนี่นะครับสำหรับฮอร์โมนไข่ฉีดไป2 เที่ยวเนาะพี่น้องเนาะรู้สึกว่าหมากของเขาบ้านี่พี่น้องว่าเบิ่งหมากเขานะครับติดหมากติดผลเลยได้บ้าเนี่ยโดยเฉพาะกับหมากนาวเนาะพี่น้องเนาะเห็นผลเร็วขนาดนะครับมีแต่หมากน้อยนะครับส้มดอกขึ้นมาใหม่กับตะพืชอยู่บ้านี่พี่น้องนะครับเอามื้อนี้สิมาซ้ำอีกเจ้ารอบมึงดูเพื่อให้บ่ให้ดอกหล่นเพื่อให้ขั้วดอกเหนียวขั้วผลเหนียวนะครับพร้อมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะเอาลงดินนะครับให้เขาย่อยปุ๋ยมักปุ๋ยคอกที่ได้ใส่ไว้ในนี่อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับแต่ก่อนจะฉีดนะพาพี่น้องส้มเบิ่งหมากซะคนบัดนี้นะครับเป็นหมากเด้อพี่น้องเด้อหมากนาวต้นนี้นะครับเป็นหมากแล้วนะครับปกติเป็นหมากย่างนะครับคนใจเศร้าทุ่งเคยทายพี่ให้น้องเบิ่งเท่านึงแหละหมากก็บ่ติดครับปานใดเนาะแต่ตอนนั้นก็ถือว่าสมควรอยู่บัดเดี๋ยวมาเบิ่งอีกรอบนี้นะครับพี่น้องรู้สึกว่าหมากเขาจะขึ้นนะครับซุ้มหมากกับหมากนะพี่น้องเนาะดอกกับดอกนะครับหมากก็เพิ่มดอกก็เพิ่มนี่พี่น้องนะครับเป็นหมากให้เห็นแล้วผลมีแต่หมากเขาพี่น้องผลนะติดผลคำว่าหมากเพราะว่าภาษาอีสานบ้านเท่าหมากเนาะเป็นหมากแล้วแต่หมากนั่นหมากนี่เพราะว่านะครับคนไทยก็เอิ่นหมากขึ้นกันแต่หักก้อนเสียงเราไปเป็นมะนาวนะบ้านเท่าหมากนาวหมากพร้าวแต่ก็มะพร้าวใช่ไหมหมากมะเดียวกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับมาพาพี่น้องมาเบิ้งนะครับปุ่นเขาทายอยู่ที่พี่น้องหมากเขาซูมจังหน่อยวะซูมเบิ้งหมากเขานะครับพี่น้องใช่ละซูมคือไปเห็นหมากเห็นแล้วพี่น้องเต็มหนึ่งนะครับเป็นที่น่าภูมิใจเนาะฮอร์โมนไข่กับสังเคราะห์แสงเข้าได้ผลพี่น้องได้ผลเอามักไว้พี่น้องมักไว้นะครับสำหรับใส่ผลหมากรากไม้ต้นไม้ต้นตอกเข้านะครับว่าเฉพาะแต่หมากนาวนะครับหมากอื่นก็ได้ผลเหมือนกันพี่น้องนะครับเดี๋ยวคนใจสะทุ่งจะนำไปใส่นะครับงวดก่อนคนใจสะทุ่งใส่สีต้นสมบูรณ์ดอกเต็มหนึ่งแต่ว่าบ่ได้ติดตามต่อเนื่องคือขาดการบำรุงทางดินนะครับก็เลยเฮ็ดให้ดอกเขาล่วงไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับถ้าได้รับการบำรุงทางดินดีๆดอกเขาก็คงจะกลายเป็นหมากนะครับติดหมากติดผลให้ดกสมควรเนาะนะครับฉะนั้นต้องติดตามต่อเนื่องด้วยพี่น้องนะครับนี่เป็นหมากแล้วพี่น้องนี่นะครับเอามาเบิ่งเลยว่าใส่จังไรนะพี่น้องเนาะนี่นะครับคือตัวสีจะเอามาใส่ตัวนี้คือฮอร์โมนไข่นะครับฮอร์โมนไข่สำหรับขวดนี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขั้นแรกสีใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสักก่อนพี่น้องนะครับใส่จังไรมาตีนะครับต้นใหญ่ปานนี้ไม่ต้องย่านพี่น้องขวดนี้สิใส่เบิดนะครับขวดนี่ประมาณ1 ลิตรเนาะพี่น้องเนาะก็ตอนนี้1.25 1 ลิตรก็อยู่ประมาณนี้นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเก่าๆนะพี่น้องเนาะซึ่งก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์เจือจางเรียบร้อยนะครับบ่มีกลิ่นเหม็นแต่ว่าจะเป็นกลิ่นคล้ายๆกับสาลายใส่เลยพี่น้องจังซี่ละครับนี่ใส่เข้าไปจังซี่ละนี่นะครับใส่แล้วพี่น้องใส่แล้วบาดนี้เมื่อพี่น้องหดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขวดหนึ่งจังซี่แล้วก็ต้องตามด้วยน้ำเนาะเพื่อละลายเขาให้เขาแทรกซึมลงไปในดินพี่น้องนะครับนี่โอเคนะครับเราต้องหดน้ำเพื่อให้จุลินทรีย์เขาแสงละลายบัดนี้เรามาล่องฮอร์โมนไข่ฉีดพ่นรอบๆพวกนี้วันนี้นะครับฉีดพ่นใช้ช่องปุ่มมึงดูมาเบิ่งน้ำกันครับสำหรับทางฉีดน้อยๆนี่นะมีปริมาณ3 ลิตรนะครับใส่น้ำมา3 ลิตรเนาะพี่น้องเนาะเขาจะใส่ฮอร์โมนไข่จักเครื่องส่วนก็พอเนาะพี่น้องนะครับปกติเขาบอกว่า4 ช้อนแกงต่อน้ำ20 ลิตรอันนี้3 ลิตรนะครับ3 68ก็ใส่ประมาณจักเครื่องส่วนหรือคอนส่วนก็ได้เนาะนะครับเดี๋ยวจะใส่พี่ให้น้องเบิ่งนี่แหละครับฮอร์โมนไข่เฮาโอ้เกิดการจวดวันหนึ่งเข้มข้นแล้วนะพี่น้องเนาะสูตรเข้มข้นเลยนะครับโอเคครับจะใส่หลายด้วยพี่น้องเนาะนะครับเพราะเขาค่อนข้างจะเป็นกรดอย่างแรงเราต้องใส่ในปริมาณที่เจือจางจังหน่อยนะครับโดยเฉพาะน้ำน้อยๆแค่3 ลิตรนี่นะครับ
โอ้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 อ่ะจัดการเขย่าให้เข้ากันให้ฮอร์โมนไข่หรือให้ปุ๋ยอินทรีย์น้ำที่มักจากไข่ละลายเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จัดการสูบเพื่อฉีดพ่นนะครับรู้สึกว่าตึงมือแล้วบ้านี้มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องไปอวยมาทั้งพี่บ้านี้ถอยมาจากหน่อยฉีดเลยพี่น้องนะครับต้องปรับละเอียดจังหน่อยนะครับเพื่อให้เป็นละอองเพื่อให้เป็นฝอยเป็นละอองในจับที่ใบได้ทั่วถึงเนาะพี่น้องเนาะฮอร์โมนไข่นะครับตัวนี้จะช่วยยังนี่จะช่วยบำรุงผลให้แข็งแรงนะครับทำให้ขั้วเหนียวไม่ร่วงง่ายเนาะพี่น้องเนาะอีกทั้งเป็นอาหารบำรุงทั้งใบนะครับให้เขากินทั้งใบโดยตรงเป็นอาหารที่ได้กินได้โดยตรงเนาะพี่น้องเนาะไม่ต้องผ่านหากไม่ต้องผ่านรากนะครับฉีดไปทั่วๆเลยพี่น้องทั้งใต้ใบปากใบนะครับเวลาที่เหมาะในการฉีดก็คือช่วงนี้แหละพี่น้องนะครับช่วงเศร้าๆนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่ปากใบเปิดเนาะแสงแดดยังบ่ทันฮ้อนนะครับแสงแดดยังบ่ทันกล้าเป็นช่วงที่ปากใบเปิดนะครับเหมาะที่จะฉีดพ่นยาวเป็นย่างยิ่งนะครับฉีดไปเลยพี่น้องทั่วๆไปเลยนี่นะครับหอมกรุบทั้งพี่กับฉีดน้องพี่น้องเนาะพาพี่น้องย่างเบิ้งนะครับหมากเต็มอยู่เลยพี่น้องเครื่องหมากเครื่องดอกเครื่องหมากฉีดเลยพี่น้องเนาะฉีดพ่นพี่น้องดอกเขาเต็มเลยนะครับขึ้นมาใหม่ก็มีซุ่มจับหมากแล้วก็มีนะครับฉีดให้เป็นละอองจับน้ำใบเขาพี่น้องนะครับต้นผสมไปได้ก็คือว่าฉีดได้น้องพี่น้องเนาะทำบ้านนั่นแหละครับปั๊บโอ้โหนี่พี่น้องขึ้นไปเลยนะครับขึ้นไปเลยพ่นขึ้นไปให้ถึงยอดนะครับให้ทั่วนี่นะครับเดี๋ยวเขาจะใช้ถุงจะพ่นให้มันแล้วแล้วจังสิภาพพี่น้องคุยครับบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะนะครับหลังจากมาฉีดฮอร์โมนไข่ให้กับปังเน่าภาพพี่น้องมาเบิ่งบัดนี้นะครับเราเชื่อว่าเขาจะติดดอกเลยด้วยพี่น้องนะครับติดดอกดีขนาดเนาะพี่น้องเนาะนะครับผลจากการใส่ฮอร์โมนไข่นะครับพี่น้องจะเห็นใยแมงมุมน้ำเป็นยังคือปล่อยให้แมงมุมขึ้นมาสันไม่ใหญ่ว่านะครับแมงมุมนะครับจะเป็นตัวกำจัดศัตรูพืชชนิดหนึ่งไงเฮ้านะครับการกำจัดแบบนี้เรียกว่าการป้องกันและกำจัดศัตรูพืชโดยวิธีทางชีวภาพก็คือให้ชีวิตทำลายชีวิตยืมมือฆ่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับฉะนั้นถ้ามีใยแมงมุมมียังขืนอยู่น้ำต้นมะนาวเฮาจะแปลออกเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเขาจะใส่ดักจับแมลงนะครับที่มาตอมดอกมะนาวเฮานี่นะครับที่จะมาจ่อดอกมะนาวหรือจะมาทำลายดอกมะนาวเฮานี่นะครับเมื่อบินมามีบินก็บินบ่เบิ่งฟ้าเบิ่งไฟต่ำใยแมงมุมเข้าไปฆ่าของยองแมงมุมก็จะเมียนเนาะพี่น้องเนาะนะครับผลไหลนะครับสังเกตว่ามันจะบ่ค่อยมีนักกัดใบเพราะปัจจัยเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่ามีแมงมุมหลายนะครับมันขึงใยดักแมลงว่าใยแมงมุมเนาะพี่น้องสไปเดอร์แมนมีสไปเดอร์แมนซอยคุ้มครองต้นมะนาวนะครับพี่น้องเราจะเห็นว่ามันออกดอกออกผลรู้สึกว่าจะค่อนข้างจะพอเป็นที่นาพอใจเนาะพี่น้องเนาะถึงจะไม่กิ่งแทบหักกระยามันเป็นหมากให้ได้กินนะครับพี่น้องนี่นะครับซุ่มเป็นหมากก็เป็นหมากไปซุ่มออกดอกก็ออกดอกไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับค่อยๆผสมประสานกันไปนะครับเป็นต่อเนื่องนะครับนี่คือผลจากการใช้ฮอร์โมนไข่แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบางท่านจะใส่ปุ๋ยเคมีจากเม็ดพี่น้องนะครับใส่ตั้งแต่ปุ๋ยหมักนะครับที่เขาจะใส่ทุ่งหมักขึ้นนั่นแหละนะครับมีปุ๋ยหมักแน่ปุ๋ยคอกแน่นะครับแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับตัวโดนจะบ่หดเท่านึงคือพ่อย่ำได้ผลจังหดนะครับสำหรับฮอร์โมนไข่ฉีดเป็นครั้งที่3นะครับฉีดที่แรกบางท่านมีหมากมีดอกจังเม็ดฉีดรอบที่2นี่พอดีดอกพอเป็นตุ่มนี่แหละนะครับมาฉีดครั้งที่3นี่เริ่มเป็นหมากแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับนี่ติดหมากติดผลแล้วนะครับเขาท่าพี่น้องลองมาเด้อพี่น้องเด้อ
นอกจากมังนาวแล้วก็ล่องกับหมากอื่นบางพี่น้องหรือล่องกับพืชกับผักเข้าก็ได้นะครับเอามักไว้ใส่พี่น้องนะครับสำหรับกรรมวิธีการมักการยังก็มีอยู่ในคลิปนะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นคลิปของคนใจเช่าทุ่งหรือของหลายๆท่านนะครับที่เพื่อนเฮ็ดในเบิ้งนะครับสูตรกับบ่แตกต่างกันเพราะปันใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับการนับไปใส่ก็คล้ายๆกันเนาะพี่น้องเนี่ยเป็นดอกแล้วพี่น้องคุณดอกเขามีแต่ดอกกับดอกนะครับอ่ะลองเบิ้งนะครับจะนั่นซ้ำใดสังเกตว่าจะบ่เห็นหมากน้อยล่นตามพื้นคือตะเกาเนาะพี่น้องตะเกาเนี่ยหมากน้อยล่นของเอเล่งวดนี้บ่เห็นก็แสดงว่าการใช้ฮอร์โมนไข่หรือปุ๋ยอินทรีย์มักจากไข่นะครับ เฮ็ดให้ขั้วดอกเหนียวขั้วผลเหนียวบ่ล่นง่ายเนาะพี่น้องเนาะนะครับคลิปนี้คงจะพ่อพี่พ่อน้องเพียงเท่านี้คลิปหน้าจังพ่อกับไม่บัดนี้พี่น้องนะครับคลิปนี้เอาวิธีการบำรุงต้นบักนาวช่วงติดหมากติดดอกนะมาฝากพี่ฝากน้องนะครับว่าใส่จังได้แน่นั่นก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาใบเป็นขวดเลยพี่น้องนะครับต้นใหญ่ขนาดนี้ไม่ต้องย่านจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือประมาณ1 ลิตรฟาดลงไปเลยน้องพี่น้องเนาะใส่เข้าไปน้ำเงาแล้วก็ลดน้ำตามส่วนทั้งเทิงเขากับฉีดพ่นด้วยปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักจากไข่หรือฮอร์โมนไข่ที่เขาหูจักกันดีนะครับมันก็จะให้ผลผลิตจังสิละเนาะพี่น้องเนาะนะครับปลอดสารพี่น้องปลอดสารประหยัดนะครับกินกันแจบใจนะครับคลิปหน้าจังพ่อกับไม่คลิปนี้สวัสดีครับพี่น้องเห็นบ่ล่ะเงี้ยขึ้นตั้งฝ่านี่ก็น้ำสาข้างหมู่บ้านลงไปเมียนปลานิ่นได้3 ตัวมิตรตัวละโลพี่น้องมื้อนี้คาดว่าจะ1แซ่บๆมาเด้อพี่น้องได้กินข้าวเช้าเหมือนกันบาดนี้นะครับบรรยากาศรอบๆเช้าเนาะพี่น้องเนาะสาป่านะครับไว้มันนี่กับตัวบางนาว